ปลาไทยนะครับมีปลาโอนะครับนี่คือฮามาจินะครับนี่น่าเป็นส่วนของโคโร่ระดับ3ระดับ4นะฮะเราอยู่ที่ฮอกไกโดเชฟมัตสึโมโตะจัดให้เราสุดยอดการเป็นปีชุดที่2นะครับเป็นเอ็นกาวะยงปางและที่เหลือเหมือนเดิมคือปลาไทยปลาโอแล้วก็นี่คือเป็นโซโล่แท่นที่3แท่นที่4นะครับไม่มีนั่นละถือว่าใช้ได้น่าสนใจมากนะครับไทยระดับนี้เลยเป็นจังหวะระดับนี้นะครับและนี่ครับโอ้และนี่ครับเป็นพวกระดับโลกไม่รอพี่นะครับครับเป็นไงครับหอยโคตรไม่พอลงสุดจนกินมาตัวเป็นไงครับพี่จะได้ไหมเดี๋ยวผมชิมบ้างน้ำซุปครับโอเชียโอเคนะชิมนะครับชิมครับกินเข้ามาแล้วกลิ้งแล้วเรียกอะไรต้องถามพี่ผมเรียกอะไรครับไม่ต้องเรียกอะไรนี่คือไคเซกิจานที่4ขอโทษนะครับ3คนนี้ไม่มีนะฮะเพราะมันหมดนี่คือส่วนแก้มนะนี่คือส่วนแก้มของปลาปุกุส่วนแก้มปลาปุกุน้องครับน้องต้องบีบมะนาวป่ะจ๊ะบีบก็มีมะนาวไม่ให้ดมไม่ให้กินหรือไม่ได้ให้ดมโดนท้ายหมดแล้วทั้ง2ตัวเลยเหรอนะครับปุกุครับปุกุก็คือปลาปักเป้าครับปลาปักเป้าดีกว่านะชิมถ่ายรูปด้วยก่อนดังละอูอยู่เลยถ่ายรูปแล้วขึ้นรูปด้วยนะนี่คือแก้มปลาปุกุฮะชิมครับโอ้โหขอโทษนะครับผมนึกว่าคุณเคี้ยวเนื้อไก่ส่วนของไวท์เบรดเลยได้ไวท์มิตนี่คือจานที่5นะครับทาเกะอาวาเซะนะครับผัดต้มมาจากเชฟมัตสึโมโตะผักนี่มันซึมเข้าไปข้างในเลยเข้าไปครับนี่ครับนี่คือชุดที่หมายเลขอะไรครับอันนี้หมายเลข6ครับเป็นซูชินะครับนี่เป็นเอกกาวะนี่ก็น่าเป็นเอกกาวะโอ้โหนี่เป็นโทโร่มีเส้นกระสุนลูกชาตินี่เป็นปลาไทยชิมเลยครับชิมแต่อันนี้ก่อนครับอร่อยมากมาแล้วครับนี่คือรายการที่7ครับลงอยู่นะฮะเห็นไหมครับพี่นอนไม่ได้โอ้ไม่ได้มันที่อร่อยมากนี่อร่อยมากอร่อยจริง
ให้เปิ้ลน้ำซุปพี่นกน้ำซุปอร่อยมากหายเมาเลย โอ้นี่ขึ้นเลยนะ ขึ้นเลย มันแม่งมาเป็นก้อนเลยอะกินมันกับ โอ้โหขึ้นเลยครับขึ้นเลยคงจิรุ เหมือนราเมงอะ หอมๆ นี่ครับเป็นหมู3ชั้นเลยเห็นเนี่ย อันนี้เป็นชุบหอย โอ้โหเฮ้ยเป็นไงครับมีทุกอย่างครับอร่อยมาก สุดๆจำได้ไหมครับ นี่คือหัวปลาไทยที่เสิร์ฟมากับซาชิมิเชฟก็ถามว่าจะให้ทำอะไรผมบอกว่าต้มซีอิ๊วนี่นะครับชิมนะครับชิมนี่ครับ เดี๋ยวดูว่าหัวปลากินตรงไหนผมไม่ค่อยได้กินที่หัวปลาทานตรงไหน มากินผักก่อนนะครับ อร่อยมากโอ้เข้าเนื้อ เอาเลยพี่ เร็วไปนิดนึงแต่เข้าเนื้อแล้วนะอร่อยนี่คือจานสุดท้ายนะฮะเขาเรียก นี่ทำเองโฮมเมด นี่ครับเขาเรียกว่าอะไร มันเป็นก้อน วุ้นถั่วแดงครับวุ้นถั่วแดงครับวุ้นถั่วแดง อร่อยดีพี่ วุ้นถั่วแดงครับนี่สุดฝีมือของเชฟมัตสึโมโตะฮะโอ้โหนิ่มๆโอ้โหอร่อยมากไอ้ยา ใช่ครับดีแล้วพี่ Look